พบกับ3นักแสดงจากละครเวทีหงเหนือมังกร The Musical แพทสุทาสินีแบงค์คลาสและโตโน่เดอะสตาร์ผมเป็นคนไม่เชื่อเลยว่าถ้าคุณจะเกิดมาแล้วแบบคุณติดยาแล้วคุณโทษสังคมบ้างก็มันอยู่ใกล้ตัวไม่เกี่ยวอ่ะผมเคยอยู่มาแล้วไม่เห็นจะติดนี่ครับและชมวิทยายุทธอึ้งทึ่งเสียวจากเซาลินเมืองไทยในบางกอกสเตชั่นสเตชันครับสถานีบันเทิงที่เราไม่คุณไม่ตกเทรนครับแล้ววันนี้นะคะเราจะเริ่มรายการด้วยเรื่องราวที่อินเทรนสุดๆยังไงคะเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเป็น3นักแสดงนำจากละครเวทีเรื่องหงเหนือมังกร The Musical นั่นเองค่ะมาแน่ๆวันนี้จริงใช่แล้วค่ะพิมพ์เชื่อว่าหลายคนในคงจำได้นะคะถ้าหากว่าย้อนไปเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วหงเหนือมังกรเนี่ยนะถูกสร้างเป็นละครทีวีซึ่งโด่งดังมากติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงพี่จำได้ค่ะสมัยนั้นนะพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเล่นเป็นจางเหาถูกต้องนะถูกต้องคุณมาช่าเป็นหลิวใช่ใช่ใช่แล้วก็น้องแซนพนมกรเนี่ยเป็นตีเล็กตีเล็กเขาเป๊ะสมชื่ออ่ะเนาะนี่จะบอกว่าข้อมูลที่แบบ10ปีอัพนี่ถามเขาต้องถามเขาเป๊ะแม่นมากเป๊ะมากแสดงว่าใบแปะกล้วยที่กินไปทุกวันนี้ได้ผลได้ผลแต่จริงมันใกล้จะหมดแล้วนะโอเคเดี๋ยวน้องสั่งมาซื้อหน่อยนะแต่จะบอกให้ว่าละครเรื่องนี้นะคะโด่งดังขนาดนั้นแล้วได้มีโอกาสนำกลับมาทำในรูปแบบมิวสิคอลหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะพอมาทำกันรูปแบบละครเวทีเนี่ยเรื่องราวเวอร์ชันนี้มันจะเป็นยังไงสุดเข้มข้นขนาดไหนแน่นอนอุ้มไม่ว่าจะเป็นความบู๊แอคชั่นนะฮะเรื่องของความรักนะครับและการแก้แค้นในละครแน่นอนฮะต้องติดตามนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันรวมไปถึงชีวิตจริงของนักแสดงทั้ง3คนความรักความบู๊ไม่แพ้ในละครด้วยแต่ก่อนอื่นพิมพ์ว่านะคะเรามาเริ่มต้นค่ำคืนนี้กับเพลงเพราะๆจากพระเอกของเรื่องดีกว่าอ้าวครับโอ้โหเพราะมากเลยจากแบงค์แครชแต่เดี๋ยวครับขอเตือนก่อนว่าฟังแล้วอย่าตกใจเดี๋ยวทำไมต้องตกใจด้วยอ่ะอ้าวทำไมต้องตกใจอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาถามเอาเหรอกับเพลงที่ชื่อว่าบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระจากแบงค์แครชค่ะสูญเสียเท่าไรจะสิ้นไปเสียทีสิคนรักที่เคยมีแค่นี้ก็ช้ำมากมายแล้ววันนี้ซ้ำรอยเดิมไม่อาจทานทนรับได้สิคนสำคัญสุดหัวใจโกรธแน่จะลายนี่ที่มียังไม่อาจชดใช้แค้นที่มีข้างในไม่เคยมีคำว่าสายไปที่มันจะตาไปแก่แค้นไปทวงแค้นไปทวงคืนให้ได้จะผูกกาวจะผูกไฟจะหนักหนาจะสู้ไปมันจะเป็นไฟต้องรับกรรมมันจะแกล้งกล้าสักเพียงใดพร้อมจะต่อกอดไม่หวั่นไหวต่อให้มันจะอยู่สูงสักเพียงใดฉันจะต้องไปถึงมันจากฟ้าโ
ันต้องสูญเสียมากมายกว่าไม่มีวันให้อภัย